สวัสดีครับ สวัสดีครับบอส สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับบอส สวัสดีครับ พี่ก็สวัสดีค่ะ พลอยสวัสดี ค่ะ บัตรเป็นไงครับพี่ตอนนี้ ดีฮะโอเคคือพี่อะแม่งทำซีดได้เยอะพี่ทำซีดไปหมื่นนิดใช่เพราะเวทีเราไม่ได้มีเวอร์วังอะไรที่แพคครับปีนี้คอนเสิร์ตเยอะมากแล้วเป็นคอนเสิร์ตเทียร์แบบเขาเรียกว่าลูกค้ากลุ่มลูกค้าเดียวกันเยอะมากคือเบเกอรี่บ้านเบเกอรี่ออกไม่รู้กี่คอนเสิร์ตบีเดย์ก็มีใช่ไหมรวมเหล่าเลยมีบอยป๊อตมีโตออนเดอะล็อกอีก พี่บุ๋ได้ยินพลอยพูดไหม ว่าไงจ๊ะ บอกว่า หนูไม่ได้ขึ้น หนูไม่ขึ้นนะครับ อ๋อเหรอทำไมอะ ทำไมเนี่ย ใช่ พี่บัวดีครับ ใช่อันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งเพราะว่าทุกเจ้าบอกว่าโปรเจกต์เอ็นไม่ลงขึ้น พอเจ๊ นี่ไง ขึ้น2 คนนะเขาขึ้นแต่หนูไม่ขึ้น ทำไมหนู ไม่ใช่ ขึ้น โปรเจกต์เอ ล่ะ สไม่ยอมขึ้นพี่อีพลอยไม่ยอมขึ้น เป็นฟอร์มา ให้ พล ห อย นูหน่อย พลอย อะ พลอยก็ไม่ต้องขึ้นโปรเจกต์เอสก็มาขึ้นตอนกรุ๊ป ไม่ ไร ใช่ เดอร์ ไม่ใช่ ใช่ตอนนี้เวลารับงานนะพี่ได้แค่โปรเจกต์พี่เอสไม่ไปใช่ ตามหอนะ ใช่คือขายงานตอนนี้รับแค่โปรเจกต์ได้ไหมโปรเจกต์ได้แต่ถ้าเอสไม่มีติดเปล่า ก็หอวังไม่มา ใช่เพราะตัวใหญ่เอสไม่ค่อยไปใช่พลอยแต่ถ้ามึงรับงานเพิ่มเนี่ยมึงได้บ้านเพิ่มอีกหลังนึง ไม่เอามันไม่เกี่ยวกับ ได้หมาเพิ่มอีก10ตัวเลย เกี่ยวกับว่าส่วนตัวเป็น แจ็ค แพ สัน นิ ห ค วัง ตัวเอ บอง กว่า มึงไอ้เหี้ยบางอย่างมนุษย์เราต้องฝืนทำสิ่งที่เราไม่ชอบบ้างเว้ย แสดงว่ามึงฝืนอยู่เหรอ เอาหลายอย่างยอมรับบางทีมันต้องเงินทองว่ะ รถสวยเยอะมาที่บริษัทโหเห็นรถสวยๆทั้งนั้นเลย เห็นไหม ข ล่ะ องเล่นก็โคตรตึม ไอพิษเนี่ยคนเล่นรถเก็บเฟอร์รารี่เนี่ยคนรวย โอ้โหพี่บู ไฮโซล้านนาไฮโซล้านนา ร้านนา รถมาละ3 คันก็จะเฉียด กูขายไปแล้วครับ ไม่ใช่รถอย่างเดียวดูนี่ ใช่ไง สวยงามทุกอย่าง พี่บุ๋ตอนนี้ทำบ้านอยู่รับไปสักเดือนไหม ทำบ้านอยู่เหมือนกันครับเราคนนี้สักอื่นเลย เงินต้องใช้อ่ะ สู้พี่หมูสู้ เพราะเราพวกคนได้กินเรากิน ใช่ สมถะพี่ ธรรมทาน โอ้แล้วข้างหน้าแรงสุดเลยอ่ะ มีน้อยใช้น้อยอ่ะ โอ้โห แล้วถ้าพี่เยอะ โอ้มีตอนใช้เยอะเลยทำเยอะใช้เยอะช่วงนี้หมดมีเท่าไหร่ก็หมด พี่ก้อกับพี่บุ๋รู้จักกันได้ไง เอางี้พลอยรู้จักพี่บุ๋อ่ะ คุณอยู่ในเหตุการณ์ไหม มึงไม่อยู่พล ไม่ อยอยู่กับ ไม่ พี่ หมายถึงมึงเลยเหรอ บอกว่าพี่โอ โอ้ยเดี๋ยวนี้พอไม่อยู่กับโปรเจกต์เอสแล้วก็เป็นอย่าง เดี๋ นี้ ยวนะพวกมึงอย่าแกล้งกูนะ จะพี่ก้อมึงเลยเหร เดี๋ อ ยวนะไม่ใช่ คุณเจอใครก่อนคุณพลอยคุณเจอใครก่อน พลอยเจอเพราะว่าพลอยเจอพี่บุ๋ก่อน ใช่บอส เพ ตั ราะ น ว่าตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะว่าพี่คริสเรียนที่บอสตันแล้วพี่คริสจะแฮงเอาท์กับพี่บุ๋ ใช่ แบบเหมือนเขาจะเป็นกวนๆเดียวกัน คือเรื่องของเรื่องอ่ะพี่อยู่อพาร์ตเมนต์บอสตันปีแรกนะพี่อยู่ตึกเดียวกับคริส เออ แล้วเวลาไปซักผ้าก็เจอกัน เออ แล้วเคยมีชวนกันสักผ้าไหมครับ เพราะว่าพี่ถามแป๊บ ค่อยๆ อันนี้ผมถามอะผมไม่ได้คิดอะไรแต่พอพี่หัวเราะกันอะโอเคมันดูทะลึ่งตอนแรกผมไม่ได้ทะลึ่งนะผมก็คนเรารู้จักกันอะเฮ้ยพลอยสักผ้าไหม่วะ ไม่ใช่มันมาจากปากมึงมันเลยดูทะลึ่งเลยนึกออกปะ ส่วนมากน่าจะเน้นอบผ้าด้วยกัน แล้วคือเมื่อก่อนสมัยก่อนพี่คริสเขาฮอตนะพี่ตอนอยู่บอส เขาเป็นเด็กน่ารักอ่ะพี่ว่านะคือเขาก็หมวยแบบหมวยแบบหมวยเดินๆ เขาซ่าๆพี่คริสอ่ะ ใช่ เท่ ตอนนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าสมัยเด็กเรฟ เออ คือช่วงปีน่าจะปี 1996 97อะไรอย่างเงี้ยผมเพิ่งย้ายไปบอสตันเลย พี่คริสเขาจะบอกว่าเนี่ยเขาจะแฮงเอาท์กับพี่ๆก็คือพี่ๆก็คือจะเป็นพี่บุ๋แล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่เขาสนิทด้วยชื่อพี่นาตาลีแต่เสีย ใช่ เขาก็จะสนิทกันมากแล้วเขาก็จะแบบเหมือนแบบมาเล่าให้พลอยฟังซึ่งพลอยไม่รู้เรื่อง แต่เขาก็จะเล่าแต่กูก็ไม่รู้เรื่อง ตอนนั้นพลอยเยอะอะไร น่าจะก็ห่างกับเขา5 ปีอ่ะ ตอนนั้นพี่ประมาณ18 19 เชี่ย พี่19คริสน่าจะประมาณ16 อะไรอย่างนั้น โอ้โหตอนนั้นพี่บูด18 19ก็กำลังซิ่งเลยนะ ซิ่งมาก โอ้หล่อ ผม เลย ผมทอง หล่อเลย ผมทองเลยเราจะมีตึกหนึ่งซึ่งตอนหลังอะผมย้ายจากบอสตันไปอยู่เมืองนั้นชื่อเมืองวอเตอร์ทาวน์แล้วตึกเนี้ยมี14 ห้องคนไทย11 ห้อง อีก3 ห้องที่เหลือเป็นคนหูหนวกเป็นคนตาบอดคือเป็นนี่คือเมืองวอเตอร์ทาวน์มันขอพูดให้ฟังว่ามันเป็นเมืองของคนชราเขาเรียกว่าเป็นเมืองที่คนอายุ60เยอะขึ้นมากนะฮะก็มี เมืองเกษียณ เมืองเกษียณใช่ซึ่งเป็นเมืองชิลแล้วก็คือค่าบ้านทุกอย่างราคามันถูกกว่าในบอสตันเยอะครับเราก็ย้ายมาขับรถแค่20 นาทีอะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่า11 ห้องนั้นเนี่ยมันจะมีทุกอย่างเลย มันจะมีผับมันจะมีเทคมันจะมีเล้ามันจะมีทุกอย่างเนี่ยนะหมดเลย อยู่ในตึกเดียวกันเหรอ ใช่ พี่ อยู่ในตึกเดียวกันคือย้ายไปห้องใครก็จะอีกฟิลหนึ่ง11 ห้องเนี่ย อ๋อเป็นห้องงาน ใช่ห้องมีทั้งงานมีทั้งห้อง4 โมงถึง6 โมงต้องห้องนี้6 โมงถึง2 ทุ่มต้องห้องนี้ ซึ่งเป็นกวนคนไทยหมดเลย คนไทยหมดเลย แล้วทุกวัน รู้จักกันหมด กวนนั้นพี่ยัง ยังเจอกันประมาณ
50-60%ในนั้นใช่ครับ ปีละครั้ง2 ครั้งเลยอะ ใช่พี่ก้อก็มาเล่นดนตรีด้วยกัน พี่ก้องก็บอสตันด้วยนี่ใช่ไหม บอสตัน พี่ก้องก็บอสตัน พี่ ด้ ก็ วย เรียนเบิร์กลีย์ป่ะครับ เบิร์กลีย์ ใช่ ใช่ จริงๆแล้วอ่ะตอนที่เจอเนี่ยจริง ๆ เจอพี่ชายบุรินทร์ก่อน อ๋อ บอสเนี่ย พี่ พี่ บบ อ อ ส สเนี่ย เออ ใช่ฮะก็ พี่บอสก็ซ่าค่ะ ใช่ครับก็ไป สุด ไปปาร์ตี้ด้วยกันเนี่ยนะครับพี่บอสก็จะร้องเพลงของพี่แจ้ตอนที่เรา ร้ ไป องพี่แจ้ ปาร์ตี้ ยุ ด้ คว นั้น กัน ยุคนั้น ไป ต้อง ไป พี่แจ้ อะไรอย่างนี้ ใช่ ก็เลยเจอกับพี่ชายบุรินทร์ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพิ่งเจอบุรินทร์แต่ว่าตอนนั้นน่ะพี่กลับมาที่เมืองไทยแล้วบุรินทร์ไปบอสตันมันก็เลยสวนกัน ส่วนกลาง เลยไม่ได้เจอกันที่โน่น แล้วครั้งแรกที่คุณเจอพี่บุ๋คุณรู้สึกไงบ้างครับคุณบอย พอเจอจิ๋วมากเลยเนาะพี่บุ๋เนาะพอเจอตอนแบบเด็กมากเลย10อะ10กว่า 10 ขวบ 11 ขวบ ใช่ ะ อย่างนั้นเลยอ่ะจำได้ว่าพี่คนนี้คือตาตีๆแบบจำได้แค่เนี้ย แล้ว ตาตีๆแล้วก็เป็นแบบพี่ใจดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หัวเราะอยู่นั่นแหละเออ แล้วพลอยรู้จักพี่ก้อตอนไหน เบเกอรี่มั้งพลอยรู้จักพี่ก้อคือพี่ ใช่ เบเกอรี่แล้วพลอยถึงแบบรู้จักกับ พี่ก้ออยู่ก่อนหรือว่าพลอยอยู่ก่อน พี่ก้อสิคะ เพราะว่าคุณไปเดินมาก่อน โนพี่ก้อเขาเล่นแต่ที่อื่นก่อนเขา โปร ไม่ เจก ได้ ต์ X ที่เป็นศิลปินรุ่นพี่ อ๋อ แต่ว่าพี่ก้อเขาอยู่เบเกอรี่แล้วเขาว่าเล่นกับวงอื่นก่อน อ๋อ เป็นแบ อบ ยู่กับ POP POP ตอนนั้นเป็น ใช่ POP ไง นี่เป็น Ghost Rider ครับ ในยุคนั้นมันเป็นไงบ้างครับเบเกอรี่พี่ ยุคนั้นเนี่ยคือตอนที่พลอยเข้ามาเนี่ยมันเรามีสิ่งที่เรียกว่าโดโจแล้วอะ อ๋อ โดโจ มีโดโจ ซึ่งตอนนั้น ที่ โด แล้ว โจนี่รุ่งเรืองมาก ๆ เลยเพราะมีทั้งโปรเจกต์ H ที่ดัง แล้วก็มี TK ดังนะมี ดังหมดพี่ มี ดังหมดใช่ มี มีวงนี้นี่เป็นวงแรกเนาะใช่ไหม ว ว ง ง แร นี้ ก วงแรก วงนี้ แล้วก็ค่อยเป็นโปรเจกต์ H ใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้ว ก็ ค่อย ที มี เคค่ะ TK ก่อน แล้ว แล้ว ก็ ก็โปรเจก Project ต์ H ใช่ พลอยจำได้ว่าพลอยเข้าไปที่เบเกอรี่อ่ะคือพลอยจะงงมากเพราะว่าเบเกอรี่คือสำหรับพลอยอ่ะตอนนั้นมันยังโดโจมันใหม่ๆใช่ปะ ใช่ เราจะชอบเบเกอรี่มากกว่าเพราะพี่สาวเราอ่ะชอบเบเกอรี่มาก ชอบเพลง ชอบเพลงชอบ Modern Dog ชอบ UOK ชอบ POP ชอบแบบวงทุกวงอ่ะ เขาสนิทกันแบบแฮงเอาท์กันบ่อยเลยป่ะพี่ ก็เห็นเขาอยู่ตรงนั้นตล ก็ อดเล อย ยู่ในออฟฟิศอะฮะ เออ คุณพลอยบอกว่าข้างในมันเล็กมากแบบ เล็ก คนเจอกันคุย คื กั อน คือเขาแบบสามารถเลเทเมากันไหมพี่ ก็อยู่ตรงสูบบุ ประ หรี่ มาณ ตรง นึง ก็ได้อยู่ คือแบบอยากรู้แบบไวท์ตอนนั้นมันแบบ อ่ะ ตอนนั้นผมเด็กแล้วมันยังห่างไกลจากวงการมากเลยผมเลยอยากรู้ว่า พูด แบบ ง่ายๆว่ามันเป็นที่แฮงเอาท์ของพวกเราอ่ะคือวันไหนไม่มีงานเราก็เข้าออฟฟิศอยู่ดี เพราะว่ามันอยู่กลางสยามสแควร์ไงแต่ก่อนนั้นเป็นเซ็นเตอร์พอยต์ใช่ไหม เบเกอรี่เนี่ยอยู่ตรงเซ็นเตอร์พอยต์เลย อยู่ตรง เดินลงมาปุ๊บก็เป็น เจอน้ำพุเลย ใช่ ใช่ เดินลงมาจากออฟฟิศปุ๊บก็เป็นเซ็นเตอร์พอยต์เป็นน้ำพุ ใช่ ตอนนั้นน่ะอยากจะไปเบเกอรี่เพราะว่าอยากจะไปเจอน้องๆโดโจเนี่ยทำให้แบบ เพราะมัน ส เป็ ร้าน ง สิ่ง ความ ใหม่ สดใส แล้วมัน ใช่ ไม่แล้วพี่นั่งกันตัวนั้นมันก็วัยรุ่นเหมือนกันนะไม่มีแซวกันบ้างคือไอ้น้องคนนี้นี่วงนี้ไง มีอยู่แล้วผมว่ามีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว แต่โชคดีที่พี่ยังไม่ได้เข้านะ พี่บุ๋ โอ้โหตัดช่องน้อยแต่พอตัว ผมมาเรียกว่ายุคหลังสุดท้ายของเบเกอรี่ หลังๆ ผมน่าจะเป็นวงก่อนสุดท้ายวงสุดท้ายน่าจะเป็นคริสเซนโด อ๋อ อ๋อแล้วก็ฟลัวใช่ ผมอะเป็นสาที่3รองสุดท้าย แต่ว่า anyway คือการจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคือ Groove Rider อ่ะเขาไม่ได้แบบอยู่ดีๆเขาก็จะมาจอยกันนะเขาต้องรู้จักกันประมาณนึงเอางี้เท่าที่พลอยจำได้อ่ะพลอยเห็นพี่บุ๋มานานมากแล้วใช่ปะแล้วอยู่ดีๆอ่ะพลอยเห็นพี่บุ๋เอ้าทำไมพี่บุ๋ร้องเพลงได้ด้วยหรองงอ่ะ พี่ อ๋อ ก็ เพราะว่ารู้จักกันตั้งแต่เด็ก งงอ่ะเอาพี่บุ๋ร้องพี่บุ๋ร้องพลอยจำได้เพราะว่าคือสมัยก่อนมันจะมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์แบบพี่ป๊อตอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นเสียงเอกลักษณ์ใช่ปะ พี่บอยอะไร พี่บุ๋อ่ะเป็นเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากๆแล้วพลอยอ่ะงงกับเสียงนี้เพราะว่าสมัยก่อน เราจะ อะ ไม่ค่อยได้ยิน เราไม่ค่อยได้ยิน ไม่ เรา ค่อย จะได้ยิน ได้ยิน แต่แบบ เสียงนี้ เพลงแบบ จริง คือคนที่ร้องแบบเหมือนไปเรียนมาแล้วร้องอ่ะนึกออกไปมันจะไม่ได้เป็นคาแรคเตอร์อ่ะพี่บุ๋ขึ้นไปร้องพอตกใจเพราะเฮ้ย ตกใจที่ เสียง แบบ เสียงดูเมาหรือว่าเมาจริงๆครับพี่ คาแรคเตอร์นะพี่มันมาจากไหนพี่ ตอนนี้ไม่เมาก็เป็นเสียไปดิ แล้วครั้งแรกที่พี่เจอกันนะครับครั้งแรกที่พี่เจอพี่ก้อ เพราะพี่ก้อเข้าก่อนตั้งนาน เพราะว่าเขาแนะนำให้เจอกัน มา พี่ชายพี่แนะ จ นำ ริงๆอะผมเคยเจอเขาตอนในปาร์ตี้ที่บอกว่าตั้งโบกินเหล้าที่โรงแรมนักเรียน พี่ชายไง เคยเจอทีนึงแต่ก็อาจจะไม่ได้คุยกันเขาก็มาเล่นเบสเล่นกีตาร์อะไรของเขาเสร็จแล้วก็เผอิญว่าผมอะไปร้องเพลงในวิทยานิพนธ์ของรุ่นพี่ที่เบิร์กลีย์โรงเรียนเดียวพี่ก้อ อ๋อ คือเขาได้ยินเสียงผมร้องแล้วเขาก็ชอบให้บุกมาร้องให้พี่หน่อย งานเหมือนเป็นงานแบบว่า Final Project งานจบ ใช่ งานจบอะไรเงี้ย ต้องแต่งเพลงขึ้นมา แล้วก็ผมก็ไปร้องให้เขาเสร็จพี่ก็ดันได้ยินเสียงผมจากเพลงนั้นได้ยินได้ไงวะ พี่จำเพลงได้ไหมพี่ ชื่อเพลงไหล
อะไรสักอย่างนะ ไปกับน้ำตามไม่เจอเป็นเพลงไทยแต่เป็นเพลงฟังก์ อ๋อ แต่อย่างที่พลอยพูดเลยก็คือเบเกอรี่มิวสิกเนี่ยนักร้องแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นนักร้องที่แบบ เสียง เสียงเพราะแบบ เรียน นัก มา ร้องประกวด อย่างนั้นอะไม่ใช่ แต่เป็นนักร้องที่เสียงแต่ละคนเนี่ยมีคาแรคเตอร์ชัดเจนพี่ป๊อตอย่างเงี้ย ใช่ ไหม พี่ พี่ โป้ นพ พี่โน พี่ พ โปพี่บอยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่ก็ชอบอะไร พี่โจ้ ในเสียงพี่บุครับตอนนั้น คือฟังปุ๊บก็รู้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยคือคนที่มีเสียงคาแรคเตอร์แบบนี้มันไม่ได้มีเยอะนะ ใช่ ไหม เกต อ่าก็แล้วก็เราก็รู้จักพี่ชายเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยชวนกัน ก็เลยชวนกันเลยปรากฏว่าตอนนั้นบุรินทร์กำลังจะจบกลับมาเมืองไทยพอดี กับตอนที่เรากำลังจะทำกรุ๊ปไรเดอร์เนี่ย อืม ก็เลยลองนัดคุยกันดีกว่า แปลว่า Groove Rider โปรเจกต์มันขึ้นก่อนที่พี่บูจะมา ใช่ครับ พวกพี่ อ่า พี่ก้อยเป็นคนขึ้นไว้ก่อนเหรอครั ใช่ หรือ ครับ ใครเป็นคนขึ้นโปรเจกต์นี้ ผมเป็นคนขึ้นนี่แหละครับที่เป็นคนขึ้น มี เนี่ย คิดอินสปายไงพี่ถึงแบบ คือ ที่กูอยากมีวง ตอนนั้น ต้องเป็นดิสโก้เป็นฟังค์อะ มัน พี่ เป็นดิสโก้อะ ก็เป็นความชอบส่วนตัวตอนนั้นที่ทำเนี่ยคือทำ POP ก่อนใช่ไหมแล้วมีช่วงหนึ่งที่ POP เนี่ยพักวงพักโปรเจกต์ไปเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นช่วงที่เราอยากจะทำโปรเจกต์ที่เป็นความฝันของเราอะเราเป็นนักเรียนดนตรีใช่ไหมเรียนที่เบอร์กลีย์เราก็ชอบแนวดิสโก้ฟังก์มานานแล้ว ก็อยากทำความฝันตัวเองให้เป็นจริง แต่ว่าไม่อยากทำคนเดียวอยากทำกับเพื่อนๆอยากชวนใครต่อใครมาทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยอยากเป็นวงอ่ะ อืม ก็เลยเริ่มไปหาสมาชิกมา อืม ก็เจอ ใช่ ใช่ก็เจอมือกลองก่อนใช่ไหมเจอพี่มาศก่อน อ่า ก็เคยเล่นด้วยกันอยู่แล้ว แล้วก็ไปเจอพี่ก้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็เจอบุรินทร์ อืม อ่ะก็ค่อยๆหาทีละ ค่อยๆเก็บมา ใช่ก็ใช้เวลานานนะกว่าจะเจอก ว่าจะเจอทีม หลายเดือนเลยเกือบ ที่ใช่ น่าจะเกือบปีอ่ะฮะ แต่ ใช่ แต่แบบว่ามันลงล็อกพอดีเลย เพราะว่าคาแรคเตอร์เสียงของพี่บุอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเพลงฟัง นักด ดิ น ส ตรี โก้มัน จัดการ เข้า ด้วย อ่ะ แล้ววิธีการเล่นของแต่ละคนมันเข้าทางนี้ด้วยนะ จัดจ้านสุด มัน แต่ แบบ อี มั ก น อย่าง ให ก็ ม่ คื มา อก ตอนนั้น คือผมกับบุรินทร์เนี่ยเราชอบดนตรีแนวใกล้เคียงกันด้วย เออ มันก็เลยแบบเข้ากันได้ง่ายอะไรเงี้ อื ย ม ไม่ต้องปรับตัวเท่าไหร่ จุดพีคของ Groove Rider พี่ตอนนั้นอะตอนที่มันพีคมาก หุย ครับ มันมีหลายจุดดิ ๆโอ้โห300 น่าจะถึง ผมว่า ถึง ได้ แน่ ผมว่าได้ ๆอ่ะ ที่300งาน งานใช่ครับ โอ้โห เพราะบางวันก็มี ไม่แล้ว 2 งาน เดี๋ยวก่ วั อน น นะ ก็มี ย้อนไป 3 งานก็มี ย้อนไป10ปีเกือบ10หรือ10กว่าปีที่แล้วอะ 10กว่าปี 300 งานนี่แม่งสุดๆเลยนะพี่เพราะว่าผับมันยังไม่ได้เยอะเท่าทุกวันนี้ วันหยุดน้อยมาก เดือนละประมาณ20 อัพ ใช่ เดือนหนึงตก 25 งาน ก็คือพูดง่ายๆฟิลลูกทุ่งเลยอ่ะฟิลแบบ บางวัน ลำไย 2 งาน อะ ก็มี เออ บางวัน ลำไย 2 ไรเดอร์ทองคำเลยอะ 2 งานนี่ ตอนนั้น 2 งานต่อ 1 วันนี่มีบ่อยนะสมัยมีปี โอ้โห 2 ปี ลาง นะ ซาออนเลยอย่างเงี้ย แล้ว คือ พี่ แบบ แล้วพี่ร้องไหวได้ไง เอ เอ อ อแม่งพังเลยฮะพังสุดๆเลย ใช่ป่ะ คือสมัยก่อนอย่างที่บอกว่าผมไม่เคยเรียนร้องเพลงมา ไม่เคยเทรนในการร้องเพลงมาด้วย แล้วก็ใช้เสียงไม่เป็น คือมีอะไรก็ใส่หมดมีอะไรก็ใส่หมด เขาอัด แล้วมันไม่ใช่แค่วงแบบอะคูสติกอะวงเล็กๆ3-4 ชิ้นร้องเบาๆก็ได้ ใช่ วงผมมันมีเครื่องเป่ามันมีโอ้โหทุกอย่างอะ เออ แต่มันต้องแข่งกั เอา น เป็น อะ ฟูลแบนด์ ฟูลแบนด์สิ ก็ เขา ต้ เล่ อน ง ฟูล ร้อง แบ ไป นด์ ด้วยเต้นไปด้วยนะ ตอนนั้นก็เป็นมอนิเต เดี อ ยว ร์ เดียวไม่ได้ สู้อ ก็ ย่าง มัน เดี เป็น ยว วงดิสโก้ฟังก์อะ ต้องโยก ก็ต้องโยกไปด้วยเต้นไปด้วย โหเหนื่อยมากใช้พลังงาน แล้ว เย ไม่ อะ มี มาก เอียร์พิษ ไม่มีเอียร์ ไม่แล้วพี่โอ ตอนนั้นไม่มี แล้ว เอียร์ ฟังพี่ก็บอกว่า แล้ววงอ่ะต้องเต้นด้วยนะ ใช่เพราะว่ามันเป็นสไตล์ไง ฟิล มันดิส ฟิ โก้ ลคน ฟัง ดำ มันต้องเป็นแบบนั้นแต่ขอโทษนะ คนดำ เพลง โยก กู๊ดไรเดอร์ก็คือยังไงงานแต่งทุกงานไง ใช่ใช่ใช่ ใช่ นึกออกปะ เพลงรักหยุดอย่างนี้ เธอทั้งนั้นอย่างนี้ แต่พี่เคยฟังสัมภาษณ์พี่คือหยุดจริงๆ ไม่ได้เป็นเพลงโปรโมทนะครับ ไม่ได้เป็นเพลงโปรโมท เป็นเพลง ใช่ ในอัลบั้มเฉยๆ เป็นเพลงในอัลบั้มคือตอนนั้นมันมีช่วงหนึ่งที่เขาจะฮิตทำแบบเปลี่ยนปกเพิ่มเพลง อ๋อ จำได้ไหม อ่า เปลี่ยนปกเพิ่มเพ คื ล อง สมมติว่ามี10 เพลงแล้ว อ่า อยากเพิ่มเพลงเปลี่ยนปกซะหน่อย เปลี่ยนปกซะหน่อยใช่ทำปกใหม่แล้วก็เพิ่มไปอีก4 เพลงอะไรอย่างนี้อ่า ผมว่ามันลงตัวได้พี่กรุ๊ปก็น่ารัก ใช่ เนื้อเพลงก็น่ารักวายของดนตรีที่มันพอมันเอาไปวางในงานแต่งแล้วมันพอดีอ่ะแต่ว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจภาพแรกที่ตอนทำเพลงนี้ไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะไปวางในงานแต่งด้วย ไม่ได้ตั้ง แต่ ใจ ผมเอาไปใช้ในงานแต่งงานผมเองนะ อ๋อ เพลงนี้เหรอครับ ใช่ใช่เพราะน่าจะออกเพลงหยุดมาแป๊บหนึ่งแล้วผมก็แต่งงานพอดี ผมว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกจริงว่าเพลงหยุดเนี่ยมัน20 กว่าปี แต่วันนี้มันก็ยังมีทุกคนร้องอยู่ ใช่ ใช่ เนี่ย ศิลปินผมว่าศิลปินผมว่าเยอะอะที่ไปเล่นโชว์เยอะๆเนี่ยเขาต้องมีเพลงหยุดอยู่ในซองลิสต์เขา หรือว่าผับบาร์ทุกคน อืม ต้องมีเพลงหยุด ใช่ผมก็นี่เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเฮ้ยเพลงหนึ่งมันอยู่มาได้นานได้ขนาด ใช่ นี้ได้ยังไงแล้วมันยังทำงานอยู่ทุกวันนี้เลย ตอนแต่งเพลงพี่คิดว่าเพลงนี้มันจะกลายเป็นคลาสสิกหรือว่าทั้งอัลบั้มทุก ไม่ ฮอ คิด ร์โม หรอน ก อะไรอย่างเงี้ย เป๊ะ เพลงนี้ตอนแต่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกมาก ตอนนั้นเนี่ยเราก็เร่งงานสุดๆเลยนะ
นะเพราะมีเวลาแต่งแค่เดือนเดียวแล้วต้องส่งงานให้เบเกอรี่แล้วพี่สุกี้ก็เร่งอะไร กี่เพลง เงี้ย ครับพี่ตอนนั้น ตอนนั้น4เพลงเปลี่ยนปกเพิ่มเพลงอะครับ ต้องมี4เพล ต้อง งมี4เพลง 4เพลงนี่1เดือนนี่4เพลง 1เดือน4เพลง ก็ตกวิกละเพลงเลย ประมาณอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เราก็เร่งแต่งแล้วเราก็เครียด ครับ ตอนหลังก็แต่งไม่ได้ แต่งไม่ออกมันไม่แต่งมันก็ไม่พอสักทีอะไรเงี้ยครับตอนหลังก็เลยคิดว่าพอละยอมแพ้ละเดี๋ยวจะโทรไปบอกพี่สุกี้แล้วว่าแต่งได้แค่3เพลงเนี่ยพอเราคิดแบบนั้นแล้วเราขึ้นไปกินข้าวที่บ้านเนี่ยกินข้าวเสร็จปุ๊บไอ้เพลงเนี้ยทำนองเนี้ยอยู่ๆมันลอยเข้ามาในหัว เฮ้ย เราก็กินไปเราก็จำไปว่าไอ้เพลงนี้มัน สมัยก่อนมันไม่มีโทรศัพท์มานั่งอัด ไม่มี อัด แต่ก่อนไม่มีโทรศัพท์ พี่ทำไงจำเอา จำเอาพอกินข้าวเสร็จรีบวิ่งลงไปที่ห้องใต้ดินเนี่ยแล้วรีบกดให้มันเป็นเพลงเนี่ยก็เสร็จเลย ว้าว เพลงหยุดก็เสร็จเท่านั้นแล้วก็ส่งเพลงนี้ไปหาพี่ แล้ว บอย เนื้อครับ ว่า เนื้อ เนื้อเพลงก็พี่บอยเป็นคนแต่งเนื้อเพลงนี้ครับพี่บอยโกศิย วันนั้น พง พี่กิน ศ์ อะไรวะ ข้าวหน้าเป็ด วันหลัง ยังจำได้อยู่เลย วันหลั นะ งถ้าคิดไม่ออกต้องกินข้าวหน้าเป็ด ก็คือส่วนใหญ่พี่จะเป็นคนเป็นทำนอง ผมจะเป็นคนแต่งทำนองเกือบทุกเพลงเลยใช่ครับ ทำนอง แล้ว แล้วก็ ก็ arrange แล้วก็มีเมโลดี้มาให้ อ่า ฮะแล้วก็จะมีคน แล้วใน แต่ง วงพี่จะเป็นใครเป็นคนเขียนเนื้อไหมครับ ไม่มีอะบางเพลงผมจะเป็นคนแต่งเองอย่างซูเปอร์สตาร์เพลงลิฟอย่างเงี้ยผมจะเป็นคนแต่งเนื้อร้องเอง อ่า แต่ว่าเพลงอื่นเนี่ยส่วนมากก็จะมีพี่บอยโกศิยพงศ์พี่บอยไตรอย่างเงี้ย พี่บอย ช่ว ไตร แต่ง สุด สองบอยสองบอย สองบอย พี่บอยไตร เนี่ยเป็นคน สุดๆ ที่สำคัญมากแล้วก็พี่คงเดชจากสีดาวเธอด้วย จะบอกว่าพออยากรู้ว่าความแตกต่างของสมัยนู้นที่พี่ออกคอนเสิร์ตกับสมัยนี้ที่พี่ออกคอนเสิร์ตเพราะว่าครั้งเนี้ยพอสมัยเนี้ยพี่ออกหนึ่งพี่มีแดนเซอร์เพิ่มมาอีกด้วยมันเอนเตอร์เทนมันต้องเอนเตอร์เทนคนยังไง พี่ อะ บุ๋นี่คือที่สุด ผม มายใช่ไหมคนนั้นสอนพลอยเต้นแอลิส มายน้องแองจี้น้องอะไร ฮันนี่ ฮันนี่ เอเชีย โอ้ยเอเชียอาคาเนเลยครับ คะแนนเลยเหรอ ครับผม โทษนะคำถามกูหายไปเลย พอแดนเซอร์มา เอาอยู่แล้ว ผู้หญิงแล้วคุยแล้ว จริง พอ ๆ คุยเรื่องผู้หญิงอยู่ พอมี จะ แด ชวน นเซ คุ อย รื่อง ร์มาเนี่ย อะไร เป็นที่โจทย์จันเลยนะทุกคนพูดถึงแดนเซอร์หมด แล้วศิ เป็น ลปิน เป็นถึงเรื่อง เป็ เป็น น เรื่ เรื่ อ อง ง ไม่มองพี่บุ๋เลย ไม่เป็นเรื่องดีด้วยแล้วก็รู้สึกว่าจะจนถึงขนาดสร้างปัญหาเลยใช่ไหมบุรินทร์เห็นบอกมี อุ้ยใช่หรอ มีสร้างปัญหาทั้งคนขับรถทั้ง ขอบคุณไปหมดเนาะ ใช่แต่ก็ผมว่าจริงๆบอกว่าเดี๋ยวนี้คือผมมองว่าเราไม่ได้มาเล่นดนตรีอย่างเดียวแล้ว นี่คือการทำโชว์ เรามาทำโชว์ นี่คือการทำโชว์ผมมีวิชวลที่ผมทำเองมีการถ่ายทำมาทุกๆอย่างไม่ใช่แค่เปิดไอ้ภาพที่เป็นภาพอะไรก็ไม่รู้แล้วก็วิ่งตามไป อ๋อพี่มีทำวิชวลของ ผมทำวิชวลตัวเองใช่ โอ้ยชี้โคตรเจ๋ง อีกอันหนึงที่ทำให้สนุกคืออะไรรู้ป่ะพี่บูเต้นอะถ้าเขาอะโคตรจะซิกเนเจอร์เลยอะ จริง ถ้าสะบัดตูดเขาอะคือใช่ พี่บู มัน มาแล้วจ้ะ มาจากความเป็นเด็กเรฟเนี่ยอันนี้ได้มาจากความเป็นเด็กเรฟจริงๆคือเราไปเที่ยวอันเดอร์กราวฟังพวกเนี้ยมันได้จากตรงนั้นมา ไม่ชอบไม่ชอบ ทำผิดเป็นไง ก็เมื่อก่อนอะตอมก็อยู่วงพี่บุ๋ ใช่อะ ไป ตอม ช่วยร้อง อะตอมคือลูกชายเลยค่ะ ใช่ อะตอมคืออะตอมจริงๆอ่ะช่วงนั้นอ่ะคือเขาเข้ามาที่สตูดิโอหลังจากที่ผมมาทำเดี่ยวใช่ไหมฮะแล้วก็ไปทำกับพวกพี่บอลพาเป็นคุณป้า แล้วก็เซ็กซี่พิงค์สตูดิโออยู่ลาดพร้าวก็มีน้องคนหนึงเดินเข้ามาถือกีตาร์แม่มาส่ง เดินมาเขาบอก แม่ ว่า มาส่งด้วยเหรอ แม่มาส่งแม่เป็นเด็กเล็กๆอยู่เลยอ่ะอยู่มหาลัยปี 1อะไรอย่างเงี้ย อืม โอ้แล้วก็เดินเข้ามาก็บอกว่าเนี่ยเขาเซ็นกับแกรมมี่เพลงก็มีอยู่ช่วยทำให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็เลยเริ่มทำเพลงแล้วเขาบอกว่าระหว่างทำเพลงรออัลบั้มเนี่ยมาทัวร์กับพี่ก่อนไหมมาฝึกวิชามาฝึกวิชาหน่อย ก็โอเพนมากเลยนะสำหรับ เฮ้ยมันเขาว่าพี่พูดจริงว่าตอนมันมีของ แต่ว่าอะตอมมันก็มีความได้พี่บูประมาณนึงอะอินสปายมาเยอะอยู่ ไม่ได้เยอะอยู่คือตอนที่เล่น ลูก คอนเสิร์ตด้วยกัน เลยอะ อ่ะแม่งคือแบบเชี่ยมึงคือพี่บุจูเนียร์เลย คือลูกอะลูกเลยอะ ใช่วิธีการยืนวิธีการเดินการพูดกันโอ้โหใช่เลยอ่ะ ใช่ ก็ตลกที่ว่าพ่อแม่เข้ามาเนี่ยขอบคุณมากที่มางานลูกชายนะ อ๋อ พ่อแม่เขาจะเรียกว่าพี่เป็นพ่อมันแต่พี่โอเคแต่พี่ว่าเขาเป็นคนร้องเพลงเพราะมากอ่ะพูดจริงแม่งแต่งเพลงก็แต่งเพลงดีมากอยากขอเมาส์มาหน่อยเลยว่ามันแต่งเพลงดีมากในชุดแรกใช่ไหมเพราะมันอกหักตอนนี้มันมีความรักมันแต่งงานแล้วเนี่ยเพลงมันไม่พอเท่าเดิมอ้าวใช่ไหมอันนี้ผมถามพี่ก้อด้วยเวลาอกหักเนี่ยแม่งจะมีเพลงที่ดีออกมา มันจะดี ใช่ จริง ใช่ ไหมว่า มันจะมีอะไรบางอย่าง มันจะ จริง ร่างกายเรามันจะหลั่งสารอะไรบางอย่างทำให้ มันเพลง มันอิโมชันอลกว่า มันอยากจะระบายออกมาใช่ไหม มันอิโมชันอลมากกว่า แล้วกูเฟเดอร์ครับพี่คอนเสิร์ตใหญ่คราวที่แล้ว 17 ปีที่แล้ว 11 ปีที่แล้ว 17 ตอนนั้นผมมาดูดีวีดีชอบมาก 18 ปีที่แล้ว 18 ปี 8 ปีที่แล้ว ไม่ทอด ที่เล่นที่เซนทาราใช่ครับแต่ทำสองร เรื่ อบ ใหญ่มากเลยพี่ ก็ออกมาก็ประมาณ10,000 กว่าคน ก็รอบละประมาณ 4-5,000 คนจำไม่ได้ประมาณ 4-5,000 คน เราต้องเล่นเซนทาราเพราะว่าเจ้าของค่ายเราเป็นเครือเซนทรัลด้วย อ๋อตอนนั้นอยู่กับอาเต้ง ใช่ใช่ ไม่แล้ว
แล้วตอนนั้น Hall Centara เนี่ยเพิ่งเปิดใหม่ๆ มันกำลังแบบสดๆซิงๆอ่ะ ใช่ เราก็ไปเปิดซิงฮอลนี้เขา เป็นคอนเสิร์ตแรกของฮอลเลยป่ะครับ น่าจะเป็น น่าจะใช่ เป็น นะ แร น่าก ๆ จะ อะ ใช่ ฟิล ครับ แรก ซึ่งถ้านับจริง ๆ แล้วหลังจากตอนที่พี่แบบแยกย้ายกันไปทำโปรเจกต์ของตัวเองอะพี่กี่ปีแล้วที่ไม่ได้กลับมาเล่นด้วยกันพี่ น่าจะประมาณ 16 ปีได้นะ อุ๊ย 16 ปี แต่มันก็มีเรื่อยๆป่ะพี่ที่พี่มาเมิร์ชมาจอยกัน ไม่ได้เจอ มีเลยครับ ไม่มี ไม่ได้จอยเลย หลังจาก16 ปี ถึง แล้ว บอกว่า ไม่ได้ คอนเสิร์ตอันเนี้ยน่าดู ใช่แล้วนี่ก็เราก็เลยกลับไปถามคำถามไอ้เรื่องที่ว่าทำงานสมัยก่อนกับสมัยนี้มันแตกต่างกันยังไงด้วยไงแบบเหมือนสมัยนี้มันมีอรรถรสมากขึ้นด้วยค่ะ จริง ที่มัน จริง มี ผ แบ ม บ ผมว่าตัวช่วยมันเย ตัว อะ โชว์อะ สนุกมาก ตัวช่วยมันเยอะขึ้น เออ เทคโนโลยีในการที่จะทำพวกวิชวลอะไรต่างๆออนไลน์มันมีเยอะขึ้น แล้วคอนเสิร์ตอันนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง ใช่ คะ พี่ Ultra V Present Groove Rider Return of the Groove Concert Ultra V Presents Groove Riders Return of the Groove Concert 17 ปีแห่งการรอคอย การกลับสู่เวทีของตำนานเจ้าพ่อดิสโก้ที่จะระเบิดความมันและพาคุณย้อนกลับไปสู่ความทรงจำสุดพิเศษ กับเพลงที่ทุกคนเฝ้ารอ เสาร์ที่ 12 กรกฎาคมนี้ Impact Arena เมืองทองธานี ซื้อบัตรได้แล้วที่ Zip Event ครั้งนี้เนี่ยสำหรับผมนะแล้วก็วงเราด้วย Groove Rider ทุกคนเนี่ยผมบอกว่ามันเป็นอะไรโอกาสที่พิเศษมากสำหรับพวกเราเองด้วย แล้วก็ผมว่าสำหรับแฟนเพลงเรา ซึ่งผมมีคอมเมนต์ถามผมมาตลอดเมื่อไหร่ Groove Rider จะกลับมารวมตัวกันจนแฟนเพลงท้อไปแล้วอ่ะเขาคิดว่ามันคงไม่เกิดขึ้นอีกแล้วซึ่ง ใช่ไหม แฟนเพลงเนี่ยถ้านับง่ายๆก็อาจจะเป็นรุ่นผม อ่า ใช่ ใช่ เจน Y พวกเรานั่นแหละ ก็คือแบบ30เนี่ย อ่า 30 35ขึ้นไปเนี่ย ใช่ ยังไงก็คือโดนหมด ซึ่งกลับมารวมกันมันก็รอบนี้น่าจะสนุกขึ้น เพราะว่า ผมมั่นใจ หงผมรู้สึกว่าเพราะไม่ได้เล่นด้วยกันนาน อืม พอไม่เล่นด้วยกันนานอะพี่แม่งมันพลังงานเก่าๆมันจะกลับมา เออ ทำให้สนุก ใช่ เพราะว่า ใช่ ตอนซ้อมอ่ะตอนพี่กลับมาซ้อมกันอ่ะไวบ์เก่าๆมันกลับมาไหมพี่หรือว่า ผมเพิ่งเข้าห้องซ้อมแต่วงอะเข้าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วโหแม่งโคตรมันผมพูดจริง ใช่ไหม ผมไม่ได้ความรู้สึกอย่างนี้มันนานมากขนาดวงยังไม่ครบได้วันนั้นมีเครื่องเป่าแค่ตัวเดียว ภาพ ต็มที่ เก่าๆแบบพี่หันหน้าไปอุ้ยเจอพี่ก้อยยืน แต่เราไม่ได้เล่นแบบเดิมนะ หมายถึงว่า arrangement เราก็มีปรับเปลี่ยน เมื่อก่อนเนี่ยผมว่ามันล้ำในสมัยนั้น แต่ถ้ามาฟังตอนนี้มันคงไม่ล้ำแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนให้มันล้ำสมัยไม่ใช่ตามสมัยนะผมว่าให้มันล้ำสมัยมากกว่าปัจจุบันอีก อาจจะมีซาวด์แปลกๆเข้ามา ใช่ฮะ แจ มีเยอะเลยฮะมีเยอะเลยฮะมี แบบซาวด์ไซไฟ มีเอลเมนต์ต่างๆที่บอกว่าผมว่าคนไทยไม่ค่อยได้ใช้กัน เรามีเครื่องดนตรีแปลกๆที่จะเอามาใช้จะมีซีน ซึ่งผมคิดว่ามันอรรถรสมันเต็มที่มากมันจะมีทั้งช่วงแอบบอกนิดนึงก็ได้ผมจะมีเคยเห็นนักดนตรีที่เขาร้องในโบสถ์ไหมที่เป็นประสานเสียง เป็ กัน น ด้วย gospel gospel ใช่โอเคนี่แหละผมจะมี gospel อยู่ในช่วงหนึ่งด้วย ว้า โอ ว เค ใช่เราจะมีโปรดักชั่นเวทีเราแม่งโคตรแพงแล้วนี่กำลังปวดหัวอยู่เนี่ยแม่งทะลุไปไกลนั่งคุยกับพี่ก้อบอกให้ ยิ่งทะลุไกลกำไรยิ่งลดนะพี่ ใช่ไงฮะนี่นะ ใช่ค่ะ ไม่ผมก็บอกพี่ก้อบอกเฮ้ยพี่ก้อไม่ได้กว่าต้องลีนคอสักกว่าไม่ไหวเว้ยอย่างนี้แม่งแพงเลยอีกแป๊บนึงว่าเฮ้ยกลัวเพิ่มกว่านี้ดีกว่าเพิ่มขอเพิ่มไปเรื่อยๆผมก็เลยบอกว่ามันเป็นโปรดักชั่นที่ใหญ่สุดของเรา มันเป็นช่วงที่ผมคิดว่ามันช่วงที่เราแข็งแรงที่สุด แล้วก็อยากจะชวนแฟนเพลงทุกๆคนมาเอนจอยด้วยกันเพราะโอกาสแบบนี้ผมว่าไม่รู้จะมีอีกทีเมื่อไหร่ ซึ่งเหตุผลที่กลับมารวมครั้งนี้เพราะพี่บุ๋กำลังทำบ้านอยู่นี่จริงไหมฮะ ใช่ครับผม ใช่ครับส่วนใหญ่ผมเห็นวงที่เขาหายไปนานกลับมารวมกันส่วนใหญ่เหตุผลจะมีเงินนำก่อน ไม่ใช่จริงๆไม่เกี่ยวเพราะตอนแรกไม่รู้เลยว่าจะมีกำไรหรือไม่มีกำไรใช่ไหมฮะคืออยากทำและอยากทำให้ดีที่สุดเพราะว่าภาพตรงนี้มันจะอยู่กับเราชั่วชีวิต ใช่ ใช่ไหมฮะ แขกรับเชิญด้วยพี่มีแขกรับเชิญเขาเปิดตัวแขกรับเชิญแล้ว มีพาร์กินสัน นี่ ซึ่งพาร์กินสันแอบบอกให้ฟังว่าคุณจะไม่เคยเห็นพาร์กินสันลุคนี้มาก่อนในชีวิต อย่าแก้ผ้าพอค่ะ ซึ่งหลังเวทีเขาแก้ผ้าแน่นอนผมบอกให้พี่บุ๋ระวังเลย ขอร้อง อาจารย์โต ไปถามโตได้ว่าโตต้องระวังพี่ แต่อยากจะบอกว่าจริงๆ แล้วเราเพิ่งประชุมกันล่าสุดเมื่อ 2 วันก่อนเนี่ยครับ อืม อยากจะบอกว่าเวทีเราสวยมากเลยคือเห็นแล้วรู้สึกตื่นเต้นมากเลยที่จะได้เล่นบนเวทีนี้ แล้วก็หลายๆ อย่างที่เราเซตไว้เตรียมเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นดนตรีอะไรหลายๆ อย่างเนี่ยคือเรารู้สึกโหตื่นเต้นอ่ะอยากเล่นแล้วอ่ะอยากเล่นคอนเสิร์ตนี้แล้วอ่ะ พี่ก้อยค่ะมีกี่รอบคะครั้งนี้ รอบเดียวเท่านั้นเลย รอบ ครับ เดียว รอบเดียว โอ้ เล my ย god รอบเดียวเลย แล้ว แล้วผมไม่อยากเห็นพี่เล่นกับพาร์กินสันมากเลยอ่ะเพราะพาร์กินสันแม่งเก่งมาก เก่งมาก แม่งเก่งมาก เราจะขึ้นกันเป็นวงกับวงเลย2วงเลย นี่แหละ ใช่ครับ นี่แหละก็คือพาร์กินสันแขกรับเชิญ ไป จาก คนแรกคนที่2คืออะ ตอม พี่ป๊อตมอร์เดนด็อก นี่ คือขาดพี่ป๊อตไม่ได้จริงๆเพราะว่าผมว่าเขาคืออาจารย์ของผมอะ อ่า การทำงานกับพี่ป๊อตคือความรู้ทุกครั้งมันมีความสุขมากๆแล้วก็พี่ป๊อตจะมาในทำให้ทุกคนเต้นทั้งหอ อยู่แล้ว สนั่นหอแน่นอน อยู่แล้ว แล้วแบบผมว่าพี่ปอเขามีพลังงานอะไรสักอย่างที่เรารู้สึกว่าเราดูคอนเสิร์ตเขาแล้วเรามีความสุขกับแก ใช่
แบบ เขามีออร่าพิเศษ แบบบนเวทีกับข้างล่างเนี่ย คนละคน เลยนะ คนละคน หน้าแบบซอฟต์มาก ใช่ใช่ ซอฟต์มาก นุ่มนิ่มเลยอ่ะ ที่เราดีกว่า จริงงง เหมือนคนละคนเลย แล้ว อะ มีใครอีกครับพากินสัน พากินสันพี่ป๊อต มีลูกชาย พี่โจยบอย นี่ โจยบอย แต่จะเป็นโจยบอยในยุคของเบเกอรี่นะ โอ้ อย่างนี้น้ำค่ะจบยากีนังค่ะ เอาเธอนั้นไปลอยทะเล ลอยทะเลต้องมาค่ะ นะครับ ผมอยากฟังเพลงดื่มฮะผมชอบเพลงดื่มมาก ชอบเหมือนกัน ผมชอบเพลงดื่มมาก ผมเรียนอยู่มหาลัยปี 2 ปี 3เนี่ยผมดื่มเหมือนกันก็อยู่ในปาร์ตี้ต้องเป็นเพลงปิด เพลง ปาร์ตี้ นี้ พวกเรามาดื่มมีสักแก้วโอ้โหเนี่ยเพลงเนี้ยตาเขตลอดเลย มันเอามาเล่น เข ละ ไปแล้ว จบเพลงนี้ตาเขตลอด เขไปแล้ว โคตรดี มีอีกหลายคนแต่ขออนุญาตปิดไว้ เอาไว้นะ พอแล้ว ซีเคร็ดร่างทองมีเยอะมีซ่อนไว้เยอะมาก มี เลย มีตัวดอยของไหมพี่ มันต้องมีสิ มันจะเหมือนคอนเสิร์ตเบเกอรี่ไหมพี่ที่แบบไปอยู่ดีใครอยู่ข้างล่างแล้วเรียกขึ้นมาร้องเพลง ใช่ นี่ไงก็เพิ่งคุยกันเมื่อกี้นี่เอง ใช่พี่ เป็นไปได้ดิ คือผมว่าความน่ารักของเบเกอรี่อะพี่ของพี่ๆอะคือแม่งสนิทกันจนแบบว่านั่งอยู่แม่งใครก็ได้อะเดินขึ้นมาเราเล่นเลย ไม่ต้องซ้อม ไม่ต้องซ้อม เบเกอรี่เนี่ยมันมีอย่างหนึ่งไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะ คืออย่างแกรมมี่เขาจะซ้อมเยอะ ซ้อมเยอะบล็อกกิ้ง อ่ะเก็ต เบเกอรี่เนี่ยแม่งไม่มีซ้อมเลย เขาจะ คือไป เป็น ถึงหน้า artist งานจะร้องเพลงนี้คือไปถึงพี่บอยเดินมาเปิดเพลงขบุ ใช่ และทุกคนต้องทำได้ แม่ง คือมัน เป็ เป็น ความน่ารัก artist อะ ผมว่าไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะ ดีพี่ดีพี่ ไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องทำผมไม่ต้อง ไม่ต้องแต่งไม่เคยแต่งหน้าเลยใช่ ในมุมคนดูอะคุ้ม เซอร์ไพรส์ตลอด คือไม่ใช่เซอร์ไพรส์เฉพาะคนดูนะ เซอร์ไพรส์ศิลปินเองด้วย อ้าวเหรอ ดนตรีก็ได้สบาย ใช่ครับเซอร์ไพรส์หมดทุกคน จริง ซ้อมมาแล้ว ยุคนี้ยังดีนะพี่ยังมีแบบเปิดไอพงไอแพด เปิด iPad ก่อน ดูก่อนได้หน่อย โอ้โหสมัยก่อนตาเหลือกเลย สนุกแน่เลยอ่ะ สนุกแน่เลยอ่ะ ผมมั่นใจเลยว่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดของพวกเรา เนี่ยนั่งคุยกันยังสนุกเลยอ่ะ นะ ให้พี่บุกกับพี่ก้อฝากแบบ ครับ คอนเสิร์ตก่อนไหมก่อน ฝากคอนเสิร์ตนะครับพี่ ก็ครั้งแรกในรอบ 17 ปีของพวกเรานะครับกลับมารวมกัน 4 คน Groove Rider เนี่ยเราก็ตั้งใจอยากจะทำคอนเสิร์ตนี้ให้เป็นคอนเสิร์ตที่เป็น masterpiece ของพวกเราเป็นคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ของพวกเรา แล้วก็ไม่อยากให้ใครพลาดเลยเพราะว่าเราตั้งใจมากเลยในการทำคอนเสิร์ตครั้งนี้ ดี งานเน็กเขาเดินมาบอกผม อันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้ ครับ ลวนลามอะไรนะฮะงานเน็กบอกว่าผมไปแน่นอน แม่ผมตายผมก็จะไป เขาพูดขนาดนั้นนะขอบคุณนันเน็กด้วยฮะนันเน็กน่ารักมากก็จริงๆขอบคุณทีมงาน The Driver ทุกๆคน โอ้ยินดีมาก ขอบคุณ ยินดีมาก ให้มาโปรโมทคอนเสิร์ตด้วยได้มาพูดคุยกันด้วย จริงๆบอกว่า 17 ปีที่เราไม่ได้รวมตัวกันคอนเสิร์ตครั้งนี้แม่งจะเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุด 12 กรกฎาคมนะครับที่ Impact Arena Ultra V Present Groove Rider Return of the Groove Concert นะครับ ซื้อบัตรได้ที่ไหนครับ ซิปอีเวนต์ครับรีบนะครับเพราะว่าตอนนี้ ซึ่งตอนนี้บัตรแพงสุดหมดแล้ว ถูกสุดหมดแล้วที่ผมจำได้คือ ใช่ ตรงกลางเนี่ยยังพอเหลืออยู่ เทียร์บนๆนะหมดแล้วเทียร์ล่างๆก็หมดแล้ว เทียบแพงสุดเขาขายแพงมากนะพลอยแต่ว่าเขาแบบเบนฟิตเยอะมาก เท่าไหร่พี่พอจะบอกหมด 10,000ฮะ 10,000แต่มีเบนฟิตเยอะ บัตร10,000หมดแล้วบัตร 8,000 เหลือทีเดียวอะไร มันจะมีรอบหน้าต่อเมื่อพี่บูซื้อบ้านใหม่อันนี้มีแน่ อันนี้มีแน่ รอบหน้าเป็นพี่ก้อทำบ้าน ชาวเน็ตจับจอรอชมเลยครับจับจอรอชมเลยฮะถ้ามีรอบหน้าคือไม่ใครทุกคนในวงทำบ้าน เจอแน่ อันนี้เป็นแบบลูกชายเข้าโรงเรียนหรืออะไรย่าง หรื เงี้ อย ไม่ก็ต้องเป็นอาจจะเป็นพี่มาดมีเมียใหม่ ก็อาจจะต้องจำเป็นหน่อย ผมว่าถ้าถึงขนาดพี่บ้านมีเมียใหม่ผมกลัวเป็นหัวกระแสมากกว่าแล้วระวังตรงนั้นดีกว่า ล้อเล่นนะครับล้อเล่น